สวัสดีครับอัฟนะครับการสเก็ตภาพหรือว่าการร่างภาพเนี่ยครับนับได้ว่าเป็นขั้นตอนแรกๆในการสร้างสรรค์งานศิลปะทั้งหลายเลยมันคือการนำภาพในหัวของเราเนี่ยถ่ายทอดออกมาเป็นรูปร่างบนกระดาษสำหรับแนวคิดในการร่างภาพของตัวผมเองนะครับก็จะแบ่งได้เป็นทั้งหมด3เฟสด้วยกันเฟสที่1นะครับก็คือ abstract ผมมักจะเรียกว่าเป็นวุ้นๆยังมองไม่เห็นภาพที่อยู่ในหัวของเราอย่างชัดเจนแต่ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นแต่เราก็สัมผัสถึงมันได้โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยจะชอบร่างเป็น gesture ก่อน gesture มันก็คือเหมือนกับเป็นเส้นที่ใช้สื่อถึงพลังงานหรือว่าท่าทางของโพสของตัวละครนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย gesture เราจะเขียนเพียงไม่กี่เส้นก็จะสามารถสื่อถึงท่าทางตัวละครนั้นๆได้แล้วนะการฝึก gesture drawing บ่อยๆเนี่ยจะช่วยให้เราถ่ายทอดการเคลื่อนไหวของตัวละครได้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งสามารถฝึกได้ด้วยการ live drawing บ่อยๆหลังจากที่วาดออกมาได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับผมก็จะใช้ selection tool ในการเลือกภาพที่ชอบแล้วก็ใช้ transform tool ในการจัดวางองค์ประกอบของภาพครับสุดท้ายคือรวมเลเยอร์ทั้งหมดแล้วก็ลด opacity ของภาพล่างลงสำหรับขั้นตอนถัดไปครับผมต่อไปเป็นเฟสที่2การใส่โครงสร้างให้กับตัวละครของเรานะครับอาศัยภาพจากขั้นตอนที่แล้วเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ใส่รูปทรงอย่างง่ายลงไปเพื่อสร้างมิติให้กับตัวละครยกตัวอย่างเช่นส่วนแขนขาของตัวละครเนี่ยเราอาจจะแทนที่ด้วยทรงกระบอกส่วนหัวอาจจะเป็นทรงกลมเป็นต้นนะครับและนอกจากนี้ก็อาจจะยังเพิ่มรายละเอียดโครงสร้างของ Anatomy ของตัวละครเพิ่มเข้าไปอีกด้วยครับซึ่งรูปทรงที่ผมใช้เนี่ยจะค่อนข้างดูฟรีฟอร์มนิดนึงเพื่อที่จะให้งานดูไม่แข็งจนเกินไปนักเราควรจะคำนึงถึงบาลานซ์ระหว่างโครงสร้างของตัวละครแล้วก็เส้น gesture line การที่เรายึดติดกับโครงสร้างมากเกินไปนะครับงานเราจะดูแข็งทื่อดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะครับประสบการณ์ของผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่เริ่มวาดรูปมาจากหนังสือ How to Draw ที่มันจะมีเหมือนกับเป็นสูตรสำเร็จมาให้แล้วช่วงหนึ่งของผมเนี่ยกลายเป็นงานแบบสตรัคเจอร์จ๋าๆเลยครับด้วยความที่แบบอยากจะวาดให้มันตรงเป๊ะๆไม่เบี้ยวเนี่ยนะครับเริ่มมาเหมือนกับรีแลกซ์ทำให้งานดูไม่เกรงเนี่ยก็ตอนที่เริ่มฝึกวาดเจสเจอร์บ่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับเฟสสุดท้ายนะครับก็คือการเก็บรายละเอียดหรือว่าดีเทลนั่นเองซึ่งถ้าเกิด2เฟสแรกเนี่ยเราเซตมาดีแล้วการใส่ดีเทลเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เพลิดเพลินมากจนบางครั้งก็ลืมเวลาไปเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ควรจะเช็คจุดที่ยังไม่โอเคในภาพไปด้วยก็เทคนิคที่นิยมกันอย่างมากเลยก็คือการฟลิปภาพซ้ายขวานะฮะแล้วก็จะพบว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเราฟลิปภาพแล้วเนี่ยหน้าตัวละครก็จะเบี้ยวตลอดซึ่งเวลาที่ผมต้องการจะร่างแก้ไขในจุดนั้นนะครับผมก็จะถมสีขาวลงไปแล้วก็ลด opacity ลงนิดนึงจากนั้นก็สร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาเพื่อเขียนภาพแก้ลงไปนะครับซึ่งถ้าเกิดมีจุดไหนในภาพที่ยังไม่โอเคเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจครับผมหลังจากที่เราได้ภาพออกมาแล้วนะครับถ้าเกิดเรารู้สึกว่าภาพสเก็ตช์อันนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยตอบโจทย์ที่เราคิดไว้เท่าไหร่นะครับให้วาดสเก็ตช์ภาพใหม่ไปเลยนะฮะเพื่อที่จะสำรวจไอเดียหรือว่าความเป็นไปได้อื่นๆที่มันจะโอเคกับคอนเซปต์ที่เราคิดไว้มากกว่าซึ่งสำหรับการสเก็ตช์ภาพเนี่ยนะครับเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาน้อยที่สุดแล้วของกระบวนการสร้างสรรค์ทั้งหมดเลยนะครับอยากจะให้อาร์ติสต์ที่กำลังฝึกทุกคนนะครับพกสมุดสเก็ตช์ติดตัวไว้กันคนละ1เล่มนะครับพยายามหยิบออกมาวาดเสมอเมื่อมีโอกาสเพราะว่าการสเก็ตช์ภาพเนี่ยเขียนเยอะมากเท่าไหร่ก็จะทำให้เราเก่งเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ